สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยิงดาวนะคะยินดีนะคะวันนี้ฝนตกนี่ค่ะตกจริงๆด้วยฝนตกที่หน้าต่างนะคะ3 เดือนแล้วค่ะนะไม่มีฝนฝนตกปี65ก็ได้เยอะอยู่นะคะชุ่มอยู่มีประมาณ10 นาทีได้แล้วนะคะโหดีใจจังลมจะหมดหันมุมกล้องไปทางโน้นดีกว่าดูสายตาก็รู้นะคะว่ามีฝนเพราะความละเอียดของกล้องมันไม่ถึงจะดูภาพไปก่อนนะยินเสียงฝนอยู่นะคะนี่นะคะโหยดีใจสุดๆที่คุณฝนตกให้โหยน่าจะตกเยอะอยู่นะคะเนี่ย
ลุ้นตกจะเยอะ จะเล่าให้เอฟซีฟังนะคะ แอดมินกลับมาจากไร่ เราดีหรือไม่ดีเนาะกลับมาจากไร่แล้วลูกก็ทำกับข้าวให้กินนะคะมีอะไรก็กินเขาทำอะไรให้ก็กินนะคะ กินเสร็จแล้วก็อาบน้ำแล้วก็กินแล้วก็นอน นั่งสักพักหนึ่งแล้วก็นอน รู้สึกตัวเองเหนื่อยมากหลับ มีกลนด้วย ได้ยินเสียงตัวเองกลน นึกขำๆอยู่ นึกสมัยเป็นสาวๆนะได้ยินเสียงพี่ป้าโกนเนาะนี่ก็มาเป็นตัวเราบ้างอ๋อคนกลนมันเป็นนี้นี่เอง แบบไม่รู้ตัวนะคะ ไม่รู้ตัวหรอกว่าเรากลนแต่เรารู้สึกว่าเสียงมันดังเราก็ได้ยินอยู่นะคะเราก็ขยับตัวว่าเรากลนแต่ว่าหลับต่อนะคะแบบยังไม่อยากลุกเลยโอ้โหมูลนกหรือว่าขี้นกล้างหลังคาลงมาเต็มเลยนะคะ อยู่ที่พื้นแต่FCมองไม่เห็นก็ดีนะคะล้างหลังคานกก็ดีใจโอ้โหลูกหม่อนนะคะคงจะแบบว่าได้กินน้ำเต็มที่พอช่วงอิงดาวลดให้เนี่ยเขาก็ลดให้เขาไม่เยอะเท่าไหร่เขาก็ไม่ฉ่ำน้ำเท่าไหร่นะคะลูกเล็กอร่อยคราวนี้เราฉ่ำแน่นอนเลยแรงนี้ฝนตกจริงๆสาธุขอบคุณเทวดานะคะที่ทำให้ฝนตกทุกอย่างก็คงจะดีใจนะคะได้เจอน้ำอะไรเงี้ยแต่ถ้าตกมากๆก็รกทำไม่ไหวอีกนี่จะเป็นการบ่นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะบ่นหรือว่าเล่าให้FCได้ฟังเริ่มหยุดแล้วก็มีปลอยนะคะยังไม่หยุดสนิทมีปลอยถึงไหมเนาะถึงรากไหมเนาะไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะขอให้ตกขอบคุณมากที่ตกเดี๋ยวขออนุญาตลงคลิปก่อนนะคะเดี๋ยวมาเจอคลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอีดาวชาแนลด้วยนะคะอยากไลฟ์สดเต็มที่เลยค่ะวันนี้นี่จะครบปีแล้วนะคะน้อยใจมากแล้วยังไม่มีFC ถึงพันเลยสวัสดีค่ะ